วันที่ฝนตกนะครับรถบรรทุกก็ไปจอดรออย่างนี้แดดออกนะครับช่วงเที่ยงครับซึ่งจะลงตัดได้ซึ่งจะเต็มเดี่ยวคันแรกเป่าใบไม่ออกครับประเด็นหลักๆเลยจอดรอมันไปครับแดดเพิ่งออกครับจอห์นเดียร์เตรียมคลุมผ้าแล้วครับเที่ยวนี้
ดี๋ยวก็แดดครับบรรยากาศรอบเขาครึ้มนะครับดาวเนี่ยมีเมฆมากครับวันนี้ลุ้นครับว่าช่วงบ่ายจะมีฝนลงมาอีกหรือเปล่าครับ